วงเลยครับเดี๋ยวถึงแล้วตัวที่สองครับผมมือเสาตัวที่สองกำลังงามครับหมายมือเสาวันสีบุมันก็ถึงที่ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปก็ผมอีกคือเก่านะครับเนาะกับผมช่องตอนคนเดินทางครับมื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับมื้อนี้สิพามาใส่หนูคือเก่าครับมองเก่าครับมองเก่าไม้เก่ามันบ่มันกับมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะไปใส่หนูครับหอดเวลาแล้วตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองครับมาก่อนเขาได้เปรียบไม้เก่าคือเก่าครับมื้อนี้ครับไปใส่หนูกันครับบัดนี้ไม้นี่ก็ไม้สวยอยู่ครับทางงามเลยครับนี่น้อยเรียนจางงามเลยครับว้าวเปลี่ยนมาเป็นทางรถไฟอะรถทางหมูกัวครับนี่เป็นทางหมูกัวแข็งเนี่ยแข็งครับแข็งเนี่ยบังไฟหนูครับบังไฟหนูขุดไม่ไหมเลยครับนี่ขุดมือขึ้นเลยครับนี่กวางบักใหญ่ครับทางกับบักคันเขียวบันไดเป็นห้อยเก่าครับแต่ว่าน่าจะเป็นซุ้มไม้มาอยู่ครับนี่ครับใส่ไปแล้วหลังนี้ใส่ไปแล้วหลังเบื้องขวายมันดูครับมันรู้ปุ่นอ่ะดูเบื้องขวายมันครับปุ่นขุดมือขึ้นนี่ครับ
ครับก็สิขออนุญาตไปใส่หนูก่อนเนาะครับเนาะมันสีคำก่อนก็เตรียมมาหลายหลังอยู่เป็นรอยอยู่ครับว้าวหลายแห้งกันสีได้คลิปมันก็สีโดนมือแรงจังมาลุ้นน้ำกันครับผมไปครับบรรยากาศยามมือแรงค่ำๆครับผมบรรยากาศอีสานบ้านเฮากับลมหนาวๆอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะครับเนาะหลังจากใส่หนูแล้วเดี๋ยวมือแรงเฮาไปเอาหม้อไฟมาลุ้นน้ำกันครับไปครับครับหลังจากเขาไปเอาไฟมาแล้วสิพาไปลุ้นกันครับวันนี้เมื่อแล้วปะสิพาไปลุ้นสีมันหรือบ่มันครับมื้อนี้ครับไปครับไปลุ้นน้ำกันครับผมมาใส่หม่องเก้าแล้วครับไม้เก้าไม้เดิมคือเก้าไม้เก้าไม้เดิมเพิ่มเติมคือคนใส่หลาย คนใส่หลายครับมันนี่ก็ล้มแห้งครับล้มแห้งมึงว่าหนูสิเขาบ่หลังแรกมิดซีรีครับหลังที่สองกับมิดซีรีหลังที่สามก็มีจีรีครับโบถึกไปครับไปลุ่นทางคุณน้ำกันไปอีกหมายหนึ่งพูดมีไก่เติบอยู่บรรยากาศหนาวอีสานก็หนาวครับถึงหนาวถึงลมถึงหนาวถึงลมเท่าไหร่ให้ได้เนาะเลยจำได้บ่เนาะนะครับบรรยากาศบ้านๆอีสานบ้านเฮาผู้หลายอยู่ครับพอได้กินอยู่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องต้อนคนเดินทางนี่เนาะครับเนาะจะสิอัปเดตคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสีมานบุบุมื้อนี้ขอมาใส่คักใส่เนี่ยว่ามันขาวอากลากอยู่ห้อยจำบอกใส่ได้บ่เนาะใช่ปะลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกันโอ้เสร็จแล้วครับหมายที่สองเลยล้มแห้งกับมิดซีรีต่ำบ่วงอู้ต่ำบ่วงหนูน้อยเลียนเนาะหนูน้อยเลียนแท้ๆครับเนี้ยนี่ลักษณะนี่ไม่ก่อนได้อันนี้ครับเงียบกิ๊บลมมันแห้งครับมื้อนี้วันมันสิออกบ่ซีดีนี่ก็มีซีดีต่ำว่ะอู้ยมีแต่ต่ำบวงเท่หน่อยเรียนวะนี่
ไม่กันนะลงไม่ละนี่กระตำครับหลังนี่กระตำซื่อๆการไม่ละเลี้ยวไม้มีหมดแล้วเนี่ย2-3หลังทั้งหลังเป็นจังเด่นหลังนี้ก็มิดซีรีครับหลังนี้ก็ต่ำยังสี่หลังนี้ครับพ่อหลังนี้ต่ำบ่วงออกเลยหลังต่ำบ่วงหงายออกห่างเนี่ยการไม่ก็สี่โอ้โหเลี้ยวไปไม้นี่เพิ่งไม้นี่ครับไม้นี่สิจึงบ่ครับบ่จึงครับมิดซีรีครับมิดซีรีเลยเงียบกริบครับลุงขวยมันครับลุงขวยหนูลุงขุดลูกพื้นนี่แหละมีสิเรียนนึกบ่เรียนมิดซีรีครับหลังนี้ก็มิดซีรีเรียนบ่คันได้เป็นโค้งหลายหลังนี้ก็มิดซีรีต้นกล้วยหนูครับต้นกล้วยหนูพี่น้องกล้วยแบบไงเงินตัวมันเขาไปกินแล้วเนาะเหลือไปให้แล้วเนาะเนาะหลังนี้ก็มิดซีรีครับมิดซีรีจูดบ่เนาะจูดจัดหลังบ่เนาะจูดจัดหลังหลังนี้ก็มิดจัดครับหลังคนมาใส่หลายครับหลังนี้ก็มิดจัดเป็นโมนี่หมองสีใส่แหละครับมันหาหมองใส่ยากแล้วหลังนี้ก็มิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรีเขาไปกินหมดแล้วบุน้ำห้อยเก่าเขาหลังนี้ก็มิดซีรีเงียบกิ๊บหลังนี้ก็เงียบกิ๊บหนูบอกโอ้มันผมลมแห้งอันนี้ก็เงียบเก็บ
นี่ก็เงียบกิ๊บครับเงีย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 บขนาดได้เกิดมันคือบ่เกิดบ่กัดจากหลังนี้ผมแห้งปวดโอ้ยอุตส่าห์บ่เข้าบ้านได้นี่ครับอุตส่าห์นั่งถ่าจนค่ำอยู่ห้อยมันขุดไหมหลังนี้เป็นไงหลังนี้ก็เงียบกิ๊บนี่ก็เงียบกิ๊บหลังนี้ก็เงียบกิ๊บงูวัดออกหลังนี้ก็เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บครับหลังนี้ก็เงียบกิ๊บหลังนี้ก็เงียบกิ๊บมิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรีนี่ก็มิดซีรีแท้ขุดไม่อยู่เลยไปจังใดเบิดนี่ก็มิดซีรีครับคือมิดแต่ละบุคือละพี่น้องเงียบกิ๊บนี่ก็เงียบกิ๊บไปครับพุ่นหยิบมองนึงสุดท้ายสิมานหรือบ่มานลมมันแห้งหนูบ่ค่อยออกหลังก็ตำเหรียญซื้อหนูน้อยครับหนูน้อยกำลังบวมกำลังตำบ่วงเหรียญเยอะมันหนูน้อยบ่วงไม่รู้นี่จังเลยหลังก็มิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรี
ก็มีซีรีส์ตับมันซื่อไม่หนูกับเปลี่ยนอยู่นี่มันเขามาใส่ถือกเบิดแล้วล่ะแล้วนี่ก็มีโอ้หนูหน่อยมันต่ำก็หนูหน่อยหนูหน่อยต่ำบ่วงตรงนี้หนูใหญ่ละมิดครับมิดตัวหนูหน่อยนี่ก็ต่ำบ่วงเดียนหลังนี้ก็มิดซีรีส์คือหรอครับหลังนี้ก็มิดซีรีส์หมดแล้วหลังนี้ก็มิดซีรีส์หมดแล้วเดี๋ยวหลังเดียวอยู่ไกลๆเงินเสาจะมาลุ้นกันไหมครับมิดจัดครับไปครับเข้าบ้านนอนเงินเสาจะมาลุ้นกันไหมลูกมันแห้งหนูออกครับสถานการณ์แล้วครับคนมาใส่ซุมือส่วนสีหอดมือเจ้าของมาใส่ก็เรียบร้อยเขาไปแล้วไปครับกลับบ้านนอนเงินเสามาลุ้นกันไหมครับผมขับมาลุ้นกันยังมือเสาครับบ้านนี้มือคืนบ่ได้จักตัว มือเสาสิมันหรือว่ามันครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับไปไปเบิ้งหนาวขนาดหลังนี้กระโบถือนี่กระโบถือหลังนี้กระโบถือนี่สิถือบัวโอ้นี่ถือครับนี่ถือแล้วเลือกตัวนึงไอ้ขาบ่วงนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะนี่ตัวแรกครับไม้ตอนเศร้าขาบ่วงลังงางเลยครับกำลังงามอันนี้ก็บ่ถือลังนี้ก็บ่ถือนี่ก็บ่ถือนี่ก็บ่ถือแล้วนี่ก็มิดซีรีส์หลังนี้ก็มิดซีรีส์คนใส่ลายกันเริ่มสีเบิดแล้วล่ะครับหนูคนใส่ลายแห้งโอ้หนาวขนาดเมื่อคืนก็ล้มหนูบ่ค่อยเล่นหนูก็เหลือแต่หนูน้อยแล้วครับนาสิหนูรุ่นนี้ก็นาสิพุ่นละหลังสงกรานต์ยังสีใหญ่ผมคิดว่านะหลังนี้ก็บ่ถือยังเดหลังนี้เป็นจังเดหลังนี้ก็บ่ถือครับหลังนี้ก็บ่ถือมิดซีรีส์ครับโอ้ยดึงยากแน่นไรก็เลยสายเสียบลงย่างเนี่ยเลียนไปจังได้โอ้ยถือกว่าจะห้อยเลียน
มิดซีรีเมืองนู้นครับเมืองห้อยมันขุดครับขุดมือนี่เด้ครับนี่มันคือพอเรียนใส่บ่วงวะมันพูดถือบ่วงวะนี่ครับเมืองห้อยมันขุดครับห้อยขุดบักใหญ่เลยครับมันพอเรียนพูดถือขุดไปทางไหนวะเมืองมันขุดดูครับคุณเมืองห้อยมันขุดครับคุณเมืองครับเมืองมันขุดมือคืนนี่ได้ครับนี่มิดจัดครับ มิดจัดนี่ก็มิดจัดอันนี้ก็ตำบ่วงซื่อหลังนี้ก็บ่ถือกหลังนี้ก็มิดซีรีมาใส่ห้อยเก่าเขาบ่ได้กินหรอกครับมันก็ได้โตเดียวหลังนี้ก็มิดซีรีหลังนี้แห่งมิดซีรีคือกันหลังนี้ก็มิดซีรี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 บ่ติดเลยแมงมุมจับเสือหลังนี้ก็มิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรีว้ายไปใส่เบิดหนูเมืองห้อยมันขุดพี่น้องเมืองห้อยมันเรียนออกเรียนเขาด้วยพวกเรียนเขาบ่วงวะนี่ก็มิดซีรีหลังนี้ก็มิดซีรีนี่ก็มิดซีรีบ่ถือฮะถึงแล้วครับถึงแล้วเป็นตัวนู้นครับนี่ถึงแล้วครับเดี๋ยวถึงแล้วตัวที่สองครับผมมือเสาตัวที่สองกำลังงามครับใส่กำลังงามครับผมใส่กำลังงามอุ้ยงามอยู่ครับพี่น้องงามอยู่ครับนี่แหละตัวที่สองครับตัวที่สองใส่กำลังงามครับผมหมายมือเศร้าวานสีพวกมันกระถือกอยู่ครับผมครับหลังจากยามแล้วเนาะก็ได้2 ตัวหมายยังมือเศร้าได้2 ตัวก็ถือว่าได้ปิ่งอยู่ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผมช่องตอนคนเดินทางด้วยนะครับเนาะคลิปนี้ก็สีขอจบลงเพียงแค่นี้ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม